แม่น้ำโขงมีตำนานลี้ลับของชายผู้เกิดมามีแต่หัวแต่กลับมีอำนาจเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปเขาสู้ชีวิตพลิกชะตาจากหัวที่กลิ้งได้สู่ความร่ำรวยมหาศาลรูปลักษณ์ที่แตกต่างจะนำพาเขาไปเจอกับอะไรบ้างการเดินทางครั้งนี้จะรอดหรือร่วงเดี๋ยวมาหาคำตอบกันครับกับตำนานเรื่องราวของท้าวหัวคอลอครับณเมืองใหญ่ริมแม่น้ำโขงที่เต็มไปด้วยบ้านหลังเล็กหลังใหญ่เรียงรายอยู่เต็มสองฝั่งน้ำที่นั่นเองล่ะครับยังมีบ้านของนายเคนกับนางจันสองสามีภรรยาที่ประกอบอาชีพทำไร่ไถนาพวกเขาเนี่ยนะครับอยู่กินด้วยกันมานานนับ10 ปีแต่ก็ยังไม่มีลูกเลยสักคนเดียวทั้งสองนั้นอยากจะมีลูกมากๆนายเคนกับนางจันจึงพากันขึ้นไปยังดอนปู่ตาเพื่อขอลูกกับเจ้าปู่อารักษ์และเมื่อเจ้าปู่อารักษ์ได้รับรู้ถึงคำขอของสองผัวเมียแล้วท่านจึงบันดาลให้ควันธูปลอยสูงขึ้นไปจนถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทำให้พระอินทร์เนี่ยได้รับรู้และก็เมตตาทั้งสองพระอินทร์เนี่ยนะครับจึงต้องการจะส่งเทวดาให้มาเกิดเป็นลูกของพวกเขาพระอินทร์ก็เลยใช้สายตาสอดส่องไปทั่วทั้งสวรรค์เพื่อมองหาเทพบุตรหรือเทพธิดาที่เหมาะสมจนกระทั่งได้ไปเจอกับเทพบุตรพานทองเทวดารูปหล่อที่กำลังหยอกเย้าอยู่กับสาวๆใต้ต้นปาริชาติซึ่งเทพบุตรพานทองนั้นนะครับเป็นเทวดามานานมากๆแล้วจนเริ่มหลงมัวเมาอยู่กับรูปโฉมและสมบัติพระอินทร์จึงเห็นควรว่าจะให้เขาเนี่ยลงไปเกิดในครรภ์ของนางจันเพื่อขัดเกลาจิตใจของตนเองทันใดนั้นแหละครับเทพบุตรพานทองก็ค่อยๆกลายเป็นผีพุ่งใต้พุ่งลงไปยังหมู่บ้านริมฝั่งโขงในยามดึกแล้วก็ลอยหายเข้าสู่ครรภ์ของนางจันในที่สุดซึ่งในคืนเดียวกันนั้นนะครับนางจันก็ได้ฝันว่ามีกบตัวใหญ่ยักษ์ตัวหนึ่งคาบเอาพระจันทร์มาแล้วมาร่วงใส่ท้องของเธอนางจันเนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจเลยนะครับแล้วก็รีบนำเอาความฝันนั้นไปเล่าให้กับนายเคนได้ฟังซึ่งนายเคนเนี่ยก็เห็นว่าเป็นลางดีก็เลยตัดสินใจพานางจันเดินทางไปหาโหนเฒ่าในหมู่บ้านเพื่อให้โหนเฒ่าช่วยทำนายความฝันให้และผลทำนายที่ได้ก็คือพวกเขาจะมีลูกชายที่เกิดมาแตกต่างจากเด็กทั่วไปแต่ทว่านายเคนนั้นก็จะมีอันเป็นไปก่อนที่จะได้เห็นหน้าลูกพอนายเคนและนางจันได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับที่จะได้มีลูกแล้วแต่พวกเขาก็กังวลใจมากด้วยเช่นกันที่นายเคนนั้นอาจจะไม่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันในอนาคตซึ่งไม่นานนักครับนางจันก็ตั้งท้องจริงๆตามคำทำนายของโหนเฒ่าสองผัวเมียเนี่ยก็ช่วยกันดูแลลูกในท้องของนางจันเป็นอย่างดีจนกระทั่งเวลาผ่านไป7 เดือนคำทำนายของโหนเฒ่าอีกข้อหนึ่งก็เป็นจริงเมื่อนายเคนผู้เป็นพ่อได้เข้าไปหาของป่าแล้วดันไปถูกงูกัดตายก่อนที่จะได้เห็นหน้าลูกจริงๆก็เลยทำให้นางจันเนี่ยจะต้องอุ้มท้องอยู่กับความโศกเศร้าตามลำพังจนกระทั่งถึงวันคลอดนางจันที่อยู่เพียงลำพังก็ต้องทุกข์ทรมานอย่างหนักในการคลอดลูกแต่ที่แปลกที่สุดเนี่ยนะครับนั่นก็คือลูกชายของนางจันนั้นเกิดออกมาไม่มีแขนไม่มีตัวมีแต่หัวกับหน้าตาที่น่ารักน่าชังเท่านั้นด้วยความรักและสัญชาตญาณความเป็นแม่นางจันก็อุ้มเด็กชายขึ้นมากอดแนบอกพร้อมกับตั้งชื่อให้กับลูกชายของเธอว่าหัวคอลอแม้นางจันเนี่ยนะครับจะรักและก็เอ็นดูลูกชายของตัวเองมากแค่ไหนก็ตามแต่เธอก็ไม่อาจจะมั่นใจว่าคนอื่นจะคิดเหมือนกันกับเธอหรือเปล่านางจันเนี่ยนะครับกลัวว่าเพื่อนบ้านและคนรอบข้างที่รู้เรื่องอาจจะมองว่าลูกของเธอเนี่ยเป็นตัวกาลกิณีได้นางจันจึงตัดสินใจปิดบ้านไม่ต้อนรับแขกอีกเลยแล้วเลี้ยงดูลูกชายของเธอเพียงลำพังอยู่แต่ในบ้านนับตั้งแต่นั้นมาหัวคอลอก็เลยได้เติบโตอยู่แต่ในบ้านหลังเล็กๆได้รับความรักความอบอุ่นและการเรียนรู้สิ่งต่างๆจากผู้เป็นแม่เท่านั้นซึ่งหัวคอลอนั้นก็เลี้ยงง่ายมากฉลาดหลักแหลมสามารถฟังและพูดรู้เรื่องได้ตั้งแต่อายุยังไม่ถึง3 ขวบกระทั่งหัวคอลอมีอายุได้7 ขวบจู่ๆเด็กชายเนี่ยนะครับก็มาพูดกับแม่ว่าต่อไปนี้เขาจะช่วยเหลืองานแม่ทุกอย่างแม่จะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป
นางจันที่ได้ฟังแบบนั้นก็ได้แต่ยิ้มรับความมีน้ำใจของลูกเพราะเธอเนี่ยไม่เชื่อนะครับว่าลูกชายที่มีแต่หัวกลิ้งไปกลิ้งมาจะสามารถช่วยเหลืองานอะไรเธอได้จริงๆจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งครับทุกคนขณะที่นางจันออกจากบ้านไปเลี้ยงควายเหมือนเช่นเคยหัวคอลอก็เผยร่างจริงออกมาเขายืดลำตัวและแขนขาออกมาอย่างน่าอัศจรรย์ซึ่งแท้ที่จริงแล้วนะครับหัวคอลอเนี่ยมีแขนขาและลำตัวปกติแต่มันสามารถที่จะยืดหดได้ตามความต้องการของเขาหัวคอลอจัดการปัดกวาดเช็ดถูบ้านจนสะอาดเอี่ยมทำอาหารปิ้งปลาหุงข้าวเตรียมไว้ให้แม่ได้กินในทันทีที่แม่กลับมาถึงบ้านและเมื่อเสร็จงานทั้งหมดแล้วหัวคอลอก็จะทำการหดแขนหดขากลับไปเป็นเหมือนเดิมเมื่อนางจันกลับมาถึงบ้านหลังจากที่ไปเลี้ยงควายเธอก็พบกับความแปลกใจเมื่อได้เห็นอาหารและบ้านที่สะอาดเอี่ยมอ่องนางจันเนี่ยก็ได้แต่สงสัยนะครับว่าใครที่มาทำงานบ้านให้แต่หัวคอลอก็ไม่ปล่อยให้แม่ต้องสงสัยเขาบอกกับแม่ทันทีว่าเขาเนี่ยแหละที่เป็นคนทำเองนางจันก็ได้แต่อมยิ้มให้กับลูกเช่นเคยเพราะเธอเนี่ยยังไม่เชื่อในสิ่งที่ลูกพูดก็เลยกล่าวขอบคุณน้ำใจของลูกไปเฉยๆจนกระทั่งเช้าวันต่อมาหัวคอลอก็กลิ้งมาพูดกับแม่ตั้งแต่เช้าว่าเขาจะขออาสาออกไปเลี้ยงควายให้แม่ในวันนี้นางจันเนี่ยก็ตอบทันทีนะครับว่าไม่ให้ไปเพราะเธอไม่เชื่อว่าลูกจะสามารถจูงควายตัวใหญ่ๆออกไปเลี้ยงได้แต่หัวคอลอเนี่ยก็ยังยืนกรานที่จะทำเพราะอยากจะแบ่งเบาภาระของแม่นางจันเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับจึงตอบตกลงให้ลูกลองทำดูก็ได้เมื่อแม่อนุญาตแล้วหัวคอลอก็รีบกลิ้งออกจากบ้านไปจนลับสายตาของแม่แล้วก็ยืดแขนยืดขาของตัวเองออกมารีบจูงควายออกไปเลี้ยงในทันทีและนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับหัวคอลอก็ได้ทำงานช่วยแม่แบบนี้เรื่อยมาโดยที่ไม่ได้บอกความจริงกับแม่ทั้งหมดจนกระทั่งเขามีอายุครบ13 ปีหัวคอลอก็ได้ข่าวจากแม่ว่านายสำเภาเรือกำลังจะแล่นเรือไปค้าขายต่างเมืองเด็กชายที่อยากจะค้าขายเพื่อสร้างรายได้ให้กับตนและแม่บ้างจึงร้องขอให้แม่เนี่ยพาตนไปฝากขึ้นเรือกับนายสำเภาด้วยแน่นอนครับว่าในตอนแรกเนี่ยนางจันพยายามที่จะห้ามลูกชายหัวชนฝาเพราะลูกเนี่ยมีแต่หัวจะไปทำมาค้าขายได้ยังไงและเธอเองเนี่ยก็ไม่มีเงินมากพอที่จะใช้เป็นทุนให้กับลูกชายด้วยแต่หัวคอลอเนี่ยนะครับก็ยังคงยืนกรานที่จะไปให้ได้จนนางจันเนี่ยเริ่มใจอ่อนยอมให้ลูกไปลองทำดูก็ได้นางจันเนี่ยนะครับตัดสินใจไปหาโหนเฒ่าเพื่อยืมเงินก้อนหนึ่งมาเป็นทุนให้กับคอลอก่อนจะรวบรวมความกล้าอุ้มเอาหัวคอลอไปฝากให้นายสำเภาพาลูกชายของเธอไปค้าขายด้วยทันทีที่นายสำเภาและลูกเรือได้เห็นหัวคอลอเนี่ยก็ตกใจกันยกใหญ่เลยนะครับเมื่อได้เห็นหนุ่มน้อยที่มีแต่หัวพวกลูกเรือจึงพากันหัวเราะเยาะในความแปลกประหลาดของหัวคอลอแต่สำหรับนายสำเภาแล้วเขากลับรู้สึกเอ็นดูหัวคอลออย่างบอกไม่ถูกเพราะแม้ว่าเด็กชายจะมีแต่หัวคอลอก็มีความคิดที่ดีที่คิดอยากจะช่วยเหลือแม่นายสำเภาจึงตอบตกลงรับเอาหัวคอลอขึ้นเรือไปค้าขายด้วยกันเมื่อเตรียมทุกอย่างจนพร้อมแล้วนางจันก็โบกมือร่ำลาลูกชายทั้งน้ำตามองดูเรือสำเภาหลายร้อยลำแล่นออกไปจากท่าน้ำขบวนเรือสินค้าล่องไปตามลำน้ำโขงนานนับสัปดาห์กระทั่งมาถึงเกาะกลางน้ำที่เรียกว่าเกาะดอนทรายแก้วซึ่งเป็นเกาะกลางน้ำที่มีผืนดินกว้างขวางหาดทรายสีขาวและธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากทำให้ในขณะที่เหล่านักเดินทางกำลังหยุดแวะพักที่เกาะแห่งนี้หัวคอลอก็ได้ซึมซับบรรยากาศและก็รู้สึกอยากจะอยู่ทำไร่ทำสวนที่นี่หัวคอลอจึงเอ่ยปากขอให้นายสำเภาทิ้งเขาไว้ที่เกาะดอนทรายแก้วแล้วออกเดินทางกันต่อได้เลยหากค้าขายเสร็จเมื่อไรค่อยกลับมารับเขากลับเมืองแม้นายสำเภาเนี่ยจะไม่เห็นด้วยนะครับเพราะเป็นห่วงความเป็นอยู่ของหัวคอลอที่ไม่มีแขนไม่มีขาหากต้องอยู่ลำพังเนี่ยก็จะได้รับแต่ความยากลำบากเสียเปล่าๆแต่หัวคอลอเนี่ยก็ยังคงยืนกรานที่จะอยู่ที่นี่ให้ได้นายสำเภาก็เลยต้องตามใจปล่อยหัวคอลอเอาไว้ที่เกาะดอนทรายแก้วกลางแม่น้ำโขงแล้วก็ออกเดินเรือค้าขายกันต่อไปเมื่อหัวคอลอได้อยู่เพียงลำพังบนเกาะกลางน้ำแล้วเขาก็จัดการยืดแขนยืดขาของตัวเองออกมากลายเป็นเด็กหนุ่มที่แข็งแรงมีสง่าราศีก่อนจะลงมือถางป่าถางหญ้าจัดเตรียมพื้นที่ในการเพาะปลูกทันที
ซึ่งเขาเนี่ยนะครับได้นำเอาเมล็ดพืชติดตัวมาหลายชนิดแต่หัวคอลอเนี่ยตัดสินใจที่จะปลูกแตงโมเป็นอย่างแรกพระอินทร์ที่เฝ้าดูการเติบโตของหัวคอลออยู่บนสวรรค์เนี่ยนะครับท่านก็เห็นว่าควรจะช่วยเหลือหัวคอลอที่ตั้งใจทำงานสักหน่อยพระอินทร์ก็เลยบันดาลให้สวนแตงโมของหัวคอลอออกผลแตงโมเป็นทรงสี่เหลี่ยมผิวมันเนื้อแดงและก็น่ากินกว่าแตงโมในที่ไหนๆเมื่อหัวคอลอปลูกแตงโมแล้วเขาก็ลงมือปลูกพืชผักอื่นๆให้งอกงามในพื้นที่ของตนเองต่อไปและก็มักจะมีสัตว์ต่างๆมากมายเลยนะครับคอยแวะเวียนมากินพืชผลที่หัวคอลอปลูกเอาไว้อยู่เสมอแต่หัวคอลอก็ไม่เคยทำอันตรายพวกมันเลยแม้แต่น้อยยอมให้สัตว์เหล่านั้นได้กินพืชผลของตนเองได้ตามใจชอบซึ่งบริเวณเกาะดอนทรายแก้วแห่งนี้นะครับทุกคนยังมีดินแดนของพญานาคในโลกใต้บาดาลที่ปกครองโดยท้าวศรีสุโธนาคซึ่งเขามีลูกสาวแสนสวยอยู่2 คนชื่อว่าสีดาจันทร์และมันทาริกาและทั้งคู่เนี่ยก็ชอบออกจากโลกบาดาลขึ้นมาว่ายน้ำเล่นอยู่บนโลกมนุษย์อยู่บ่อยๆจนมีอยู่วันหนึ่งครับสีดาจันทร์และมันทาริกาก็ได้เดินทางผ่านสระน้ำเชื่อมมิติขึ้นมาว่ายน้ำเล่นอยู่ในแม่น้ำโขงใกล้ๆกับเกาะดอนทรายแก้วทั้งคู่เนี่ยเล่นน้ำอยู่นานเลยนะครับจนกระทั่งรู้สึกหิว2 สาวจึงพากันขึ้นไปพักที่เกาะดอนทรายแก้วและก็ได้เห็นพืชผลมากมายเติบโตอยู่รอบเกาะเมื่อ2 ธิดาพญานาคได้เห็นแตงโมรูปสี่เหลี่ยมแปลกตาพวกเธอก็อยากจะลองกินดูนะครับว่ามันจะอร่อยแค่ไหนและด้วยเหตุที่พวกเธอไม่เคยเห็นว่ามีใครอยู่บนเกาะแห่งนี้2 ธิดาพญานาคจึงคิดว่าพืชผลพวกนี้เนี่ยคงจะเติบโตขึ้นมาเองพญานาคทั้ง2จึงถือวิสาสะเด็ดเอาผลแตงโมสี่เหลี่ยมมากินอย่างอร่อยฝ่ายหัวคอลอที่ได้ยินเสียงแปลกๆในสวนของตัวเองก็รีบไปตรวจดูทันทีและก็เห็นว่ามีคนกำลังกินพืชผลของตนเองอยู่หัวคอลอจึงรีบหดแขนหดขาของตัวเองกลับคืนแล้วก็กลิ้งเข้าไปตำหนิ2 ธิดาพญานาคที่กินของคนอื่นโดยไม่ได้ขอก่อนสีดาจันทร์และมันทาริกาที่ได้เห็นหัวคอลอชายผู้มีแต่หัวเข้ามาพูดคุยด้วยก็พากันตกใจใหญ่เลยนะครับพวกเธอเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะขโมยกินก็เลยพยายามกล่าวขอโทษหัวคอลอและก็สัญญาว่าตนเองจะกลับมาตอบแทนบุญคุณให้ภายหลังหัวคอลอที่ได้ฟังแบบนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรยอมให้2 พี่น้องกินของในสวนของเขาต่อไปพร้อมกับสอนให้ทั้งคู่รู้จักกล่าวขอผู้เป็นเจ้าของก่อนเสมอด้วยสีดาจันทร์และมันทาริกาก็พยักหน้ารับฟังคำสอนและกินแตงโมต่อไปอย่างอร่อยจนอิ่มท้องแล้วก็เดินทางกลับสู่เมืองนาคไป2 พี่น้องเนี่ยนะครับเร่งเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้ท้าวศรีสุโธนาคผู้เป็นพ่อได้ฟังทันทีพร้อมกับขอทองคำจำนวน88 โกฏเพื่อไปตอบแทนหัวคอลอตามสัญญาท้าวศรีสุโธนาคผู้ถือสัจจะเป็นสำคัญก็เห็นสมควรกับลูกจึงเร่งจัดขบวนขนเอาทองคำ88 โกฏขึ้นบกทันทีแล้วนำเอาทองคำทั้งหมดนี้ไปมอบให้กับหัวคอลอตามสัญญาแม้ว่าหัวคอลอจะไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆแต่เขาก็รับเอาน้ำใจของท้าวศรีสุโธนาคเอาไว้กล่าวขอบคุณเหล่านาคอย่างนอบน้อมก่อนจะแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตนเองต่อไปแม้ว่าตอนนี้นะครับหัวคอลอจะมีทองคำมากมายแล้วก็ตามแต่หัวคอลอก็ยังคงตั้งใจทำสวนแตงโมและปลูกพืชพันธุ์ต่อไปจนกระทั่งเรือสำเภาของนายสำเภาเดินทางกลับมาจากการค้าขายและก็ได้แวะกลับมารับหัวคอลอตามที่ได้ตกลงกันเอาไว้พอพวกชาวเรือมาถึงเกาะเนี่ยก็ถึงกับต้องตกตะลึงงันเลยนะครับเมื่อเขาได้เห็นสวนอันยิ่งใหญ่ของหัวคอลอแถมตอนนี้เนี่ยหัวคอลอยังมีทองคำมากมายอีกด้วยหัวคอลอที่เห็นถึงบุญคุณของนายสำเภาเขาจึงทำการแบ่งปันทองคำส่วนหนึ่งให้กับนายสำเภาและเหล่าลูกเรืออย่างเท่าเทียมกันก่อนจะขนเอาส่วนที่เหลือขึ้นเรือแล้วเดินทางกลับสู่บ้านเกิดเมืองนอนของตนเองต่อไปค่ะเมื่อขบวนเรือกลับมาถึงท่าน้ำที่บ้านแล้วนะครับนางจันเนี่ยก็รีบมารับลูกชายของตนเองด้วยความตื่นเต้นและความคิดถึงและเมื่อเธอได้เห็นลูกชายกลับมาพร้อมทองคำและก็ผลผลิตอีกมากมายนางจันก็ยิ่งรู้สึกภาคภูมิใจอย่างมากนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับหัวคอลอและแม่ก็ไม่เคยได้พบกับความยากลำบากอีกเลยพวกเขาได้เอาทองคำเนี่ยไปลงทุนต่อปลูกบ้านหลังใหญ่อยู่กับแม่ทำการค้าขายและต่อยอดเงินทองให้งอกเงยขึ้นเรื่อยๆเงินที่แม่เคยไปยืมโหนเท่ามาหัวคอลอก็เอาไปคืนให้ทั้งหมดพ
พร้อมกับตอบแทนด้วยเงินทองกลับไปอีกหลายเท่าและแม้จะร่ำรวยแล้วนะครับแต่หัวขอลอเนี่ยก็ยังคงขยันทำไร่ทำสวนและก็ค้าขายอย่างสุจริตต่อไปจนในที่สุดหัวขอลอก็กลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองได้ใช้ชีวิตอยู่กับแม่จันอย่างสุขสบายจนกระทั่งหัวขอลอโตเป็นหนุ่มอายุครบ16 ปีซึ่งแม้ว่าเขาจะมีแต่หัวก็ตามนะครับแต่ด้วยหน้าตาที่หล่อเหลานิสัยดีและก็ร่ำรวยมันก็เลยทำให้หลายๆบ้านเนี่ยพากันเสนอลูกสาวของตัวเองมาให้เป็นภรรยาของหัวขอลออยู่เสมอแต่หัวขอลอเนี่ยก็ไม่สนใจเพราะรู้ว่าในใจลึกๆแล้วพวกเขาเหล่านั้นเพียงแค่หวังจะมาปอกลอกเอาทรัพย์สินของหัวขอลอเท่านั้นและตอนนี้เองเนี่ยหัวขอลอก็ดันไปหลงรักดอกฟ้าอย่างนางคันธมาลาลูกสาวคนสุดท้องของพระเจ้าพรหมทัตผู้ปกครองนครหลวงแล้วด้วยแม้นางจันจะพยายามตักเตือนลูกแล้วนะครับว่าอย่าไปคิดเลยมันจะผิดหวังเอาซะเปล่าๆแต่หัวขอลอก็ยังอยากจะแต่งงานกับเธอจริงๆเขาพยายามขยันขยอแม่อย่างเต็มที่จนนางจันเนี่ยเริ่มใจอ่อนตัดสินใจตื่นแต่เช้ารีบแต่งเนื้อแต่งตัวประโคมทองคำให้เต็มตัวและก็หอบเอาสินสอดจำนวนมากเดินทางเข้านครหลวงไปพร้อมกับหัวขอลอเมื่อได้เข้าเฝ้าพระเจ้าพรหมทัตแล้วนางจันก็เอ่ยขอนางคันธมาลาต่อเจ้าเมืองทันทีพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยก็ถึงกับตกใจและก็โกรธมากเลยนะครับที่นางจันบังอาจกล้ามาขอลูกสาวของตนให้ไปแต่งงานกับชายที่มีแค่หัวแต่ด้วยเหตุที่ว่าหัวขอลอเนี่ยเป็นคนที่ร่ำรวยแล้วก็มีหน้ามีตาในสังคมมากพระเจ้าพรหมทัตจึงไม่อาจจะปฏิเสธตรงๆได้เขาก็เลยตัดสินใจมอบเงื่อนไขที่ยากจะทำสำเร็จได้ให้แก่หัวขอลอว่าถ้าหากหัวขอลอสามารถสร้างสะพานเงินสะพานทองมาจากบ้านของตนเองจนมาถึงราชวังนครหลวงได้ภายในคืนเดียวเขาก็จะยอมยกนางคันธมาลาให้ตามที่ต้องการหัวขอลอที่ได้ฟังดังนั้นก็ตอบตกลงทันทีส่วนนางจันเนี่ยก็ได้แต่หนักใจนะครับเพราะเธอนึกไม่ออกเลยว่าจะสร้างสะพานเงินสะพานทองให้แล้วเสร็จภายในคืนเดียวได้ยังไงในค่ำคืนนั้นเองล่ะครับหัวขอลอก็แอบออกมาจากบ้านยืดแขนยืดขาออกมาแล้วกล่าวอธิษฐานต่อพระอินทร์บนสวรรค์ให้ลงมาช่วยเหลือเขาด้วยเมื่อพระอินทร์ที่เฝ้าดูอยู่ได้ยินคำวิงวอนของหัวขอลอพระอินทร์จึงส่งพระวิษณุกรรมให้เดินทางลงมาช่วยหัวขอลอทันทีแล้วก็ทำการสร้างสะพานเงินสะพานทองจนแล้วเสร็จอย่างรวดเร็วภายในคืนเดียวพระเจ้าพรหมทัตที่ตื่นขึ้นมาในเช้าวันใหม่เนี่ยก็ถึงกับต้องตกใจเลยนะครับเมื่อมีสะพานเงินสะพานทองทอดยาวมาจนถึงพระราชวังของตนเองและเขาก็จะต้องทำตามคำสัญญาต้องยกนางคันธมาลาลูกสาวสุดรักของตัวเองให้กับหัวขอลออย่างไม่เต็มใจนักซึ่งนางคันธมาลาเองเนี่ยก็ไม่อยากจะแต่งงานกับชายผู้มีแต่หัวเลยนะครับแต่เพื่อจะไม่ให้พ่อต้องผิดคำสัตย์เธอก็จำต้องตกลงแต่งงานกับหัวขอลอไปด้วยความเศร้าส้อยมีก็แต่หัวขอลอเท่านั้นแหละครับที่ดีอกดีใจอย่างมากเร่งจัดขบวนขันหมากสุดยิ่งใหญ่แห่เดินทางมายังนครหลวงทันทีชาวเมืองทั้งหลายเนี่ยก็พากันหลบแต่อยู่ในบ้านนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยหวาดกลัวเจ้าบ่าวที่เป็นตัวประหลาดมีแต่หัวพระเจ้าพรหมทัตที่เห็นความเงียบงันของบ้านเมืองก็ได้แต่สงสารลูกสาวที่ต้องจัดงานแต่งแบบเล็กๆและเมื่อแต่งงานกันแล้วนะครับหัวขอลอก็ได้ชื่อใหม่ว่าท้าวหัวขอลอและก็ได้ย้ายเข้ามาอยู่กับนางคันธมาลาในวังหลวงต่อไปชีวิตคู่ของทั้งสองเนี่ยก็ไม่ราบรื่นซะเลยนะครับทุกคนฝ่ายนางคันธมาลาเนี่ยก็ดูเหมือนจะไร้ความสุขลงไปทุกวันเนื่องจากว่าเธอเนี่ยต้องกลายเป็นขี้ปากของชาวบ้านจนเกิดอาการน้อยเนื้อต่ำใจสามีของตนเองที่เป็นตัวประหลาดจนกระทั่งวันหนึ่งครับณอุทยานหลวงเหล่าพี่สาวของคันธมาลาที่กำลังโอบเอวสามีของตนเองขี่ช้างไปกันอย่างมีความสุขส่วนนางคันธมาลาก็ได้แต่นั่งชมอุทยานอยู่ข้างๆสามีที่มีแต่หัวเธอก็เลยเกิดรู้สึกเศร้าใจและก็ร้องไห้ออกมาอยากจะให้สามีของเธอเนี่ยเป็นเหมือนกับสามีคนอื่นบ้างท้าวหัวขอลอที่เห็นภรรยาของตนร้องไห้ก็รู้สึกเจ็บปวดใจไม่แพ้กันท้าวหัวขอลอจึงตัดสินใจเฉลยความจริงว่าตนเองเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาแต่เป็นชาวสวรรค์ที่พระอินทร์ส่งให้ลงมาเกิดอยู่ในรูปนี้เท่านั้นก่อนที่ท้าวหัวขอลอจะยืดแขนยืดขาออกมาให้ภรรยาได้เห็นร่างที่แท้จริงพร้อมกับพาภรรยาขึ้นขี่หลังม้าเหาะหลบสายตาผู้คนไปบินท่องเที่ยวอยู่บนท้องฟ้าอย่างมีความสุข
หลังจากวันนั้นมาล่ะครับชีวิตคู่ของท้าวหัวขอลอกับนางคันธมาลาก็ชื่นมื่นอย่างมากมีเพียงนางคันธมาลาเท่านั้นที่รู้ตัวตนที่แท้จริงของสามีแต่ความสุขก็อยู่ไม่นานครับทุกคนจู่ๆเนี่ยก็มีมารมาผจญเมื่อเสนาบดีใจพานนามว่านันทเสนาเกิดรู้สึกอิจฉาริษยาที่ท้าวหัวคอลอเนี่ยได้แต่งงานกับนางคันธมาลาเจ้าหญิงที่ตนเองหมายปองเอาไว้นันทเสนาจึงคอยยุยงแล้วก็เป่าหูพระเจ้าพรหมทัตว่าท้าวหัวคอลอนั้นเป็นตัวกาลกินีเป็นผีเปรตที่เกิดมามีแต่หัวอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะนำภัยพิบัติมาสู่บ้านเมืองได้เมื่อพระเจ้าพรหมทัตได้ฟังเช่นนี้บ่อยๆเนี่ยก็เริ่มคล้อยตามนะครับจนพานไปเกลียดท้าวหัวคอลอด้วยและเพื่อจะกำจัดตัวกาลกินีพระเจ้าพรหมทัตจึงสั่งการให้ทหารจับตัวท้าวหัวคอลอไปลอยแพแต่ท้าวหัวคอลอเนี่ยก็ไม่คิดกลัวยอมทำตามพ่อตาทุกอย่างแม้นางคันธมาลาจะพยายามร้องขอชีวิตสามีจากพ่อแล้วแต่มันก็ไม่เป็นผลท้าวหัวคอลอจึงถูกปล่อยลอยแพออกไปกลางแม่น้ำโขงในฤดูน้ำหลากแพของเขาเนี่ยนะครับถูกกระแสน้ำของแม่น้ำโขงซัดไปมาจนใกล้จะจมลงน้ำไปทุกทีพระอินทร์บนสวรรค์ที่เฝ้ามองดูอยู่เมื่อเห็นว่าท้าวหัวคอลอกำลังเดือดร้อนเขาจึงช่วยเหลือโดยการสั่งให้พญาปลาบึกตัวใหญ่ในแม่น้ำโขงให้ขึ้นมาช่วยพยุงแพของท้าวหัวคอลอให้ทรงตัวอยู่ได้แม้จะอยู่กลางคลื่นน้ำที่เชี่ยวกรากปลาบึกตัวใหญ่ยักษ์พยายามเอาตัวดันแพให้สามารถทรงตัวต่อไปแล้วค่อยๆผลักดันให้แพกลับเข้าฝั่งเช่นเดิมทุกคนที่เห็นเนี่ยต่างก็ตกใจมากเลยนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถจะมองเห็นตัวปลาบึกยักษ์ได้ฝ่ายนันทเสนาที่เห็นดังนั้นก็รีบหาเรื่องมาใส่ร้ายกล่าวหาว่าท้าวหัวคอลอนั้นเป็นผีมีอิทธิฤทธิ์เขาจึงสามารถทำให้แพลอยกลับเข้าฝั่งได้เหมือนเดิมท้าวพรหมทัตที่หูเบาเนี่ยก็หลงเชื่อตัดสินใจหยุดการลอยแพเอาไว้ก่อนอีก7 วันข้างหน้าจึงจะประหารชีวิตท้าวหัวคอลอซะแต่พระอินทร์เนี่ยก็ไม่อาจจะปล่อยให้พระเจ้าพรหมทัตก่อเวรก่อกรรมไปมากกว่านี้ได้อีกแล้วเขาจึงเสด็จลงมาปรากฏกายต่อหน้าทุกคนให้เห็นตัวเป็นๆพร้อมกับถามปัญหาแก่ท้าวพรหมทัตทั้งหมด4 ข้อเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจของทุกคนไปจากท้าวหัวคอลอซึ่งพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยไม่สามารถที่จะตอบคำถามเหล่านั้นได้เลยนะครับนันทเสนาจึงใช้โอกาสนี้ที่จะชิงเอาหน้าของตัวเองโดยการตอบคำถามของพระอินทร์ตามทัศนคติของตนเองแต่คำตอบเหล่านั้นก็ไม่ถูกต้องพระอินทร์จึงทำทีเป็นโมโหและก็ท้าทายว่าหากพระเจ้าพรหมทัตไม่สามารถจะตอบปัญหาของตนเองได้ภายใน7 วันเขาจะมาเอาตัวพระเจ้าพรหมทัตไปลงกระทะทองแดงซะพระเจ้าพรหมทัตเนี่ยเครียดอยู่กับการหาคำตอบอยู่หลายวันเลยนะครับแม้แต่เหล่านักปราชญ์ทั้งหลายในเมืองก็ไม่มีใครรู้คำตอบเลยเมื่อท้าวหัวคอลอเห็นว่าทุกคนกำลังเครียดเขาจึงขออาสามาเป็นคนตอบคำถามให้เองพระเจ้าพรหมทัตที่ได้ฟังดังนั้นก็ซาบซึ้งใจมากเพราะในขณะที่เขาพยายามจะฆ่าลูกเขยคนนี้แต่ลูกเขยกลับจะเป็นผู้มาช่วยชีวิตเขาแทนเมื่อครบกำหนดเวลาแล้วพระอินทร์ก็เสด็จลงมายังนครหลวงอีกครั้งท้าวหัวคอลอก็ทำการตอบคำถามแก่พระอินทร์ทันทีและคำตอบนั้นมันก็ถูกต้องทุกประการทุกคนในท้องพระโรงเนี่ยนะครับต่างก็ตบมือให้กับท้าวหัวคอลอกันยกใหญ่เมื่อพระอินทร์เห็นว่าทุกคนกำลังเปิดใจให้กับท้าวหัวคอลอแล้วพระอินทร์จึงเห็นว่าหัวคอลอควรจะได้รับรางวัลเขาก็เลยบันดาลคืนร่างที่แท้จริงให้กับหัวคอลอให้เขามีแขนมีขาและไม่เป็นตัวประหลาดในสายตาของใครอีกต่อไปนับตั้งแต่นั้นมาล่ะครับท้าวหัวคอลอก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับนางคันธมาลาพ่อตาของเขาก็ไม่คิดจะฆ่าเขาอีกไม่นานนักครับพระเจ้าพรหมทัตก็ยกบ้านเมืองให้กับท้าวหัวคอลอให้เขาได้ขึ้นปกครองร่วมกันกับนางคันธมาลาอย่างมีความสุขสืบต่อไปครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของท้าวหัวคอลอที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้อง
กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย